ย้อนกลับไป 2,000 กว่าปีก่อนในวันเพ็ญเดือนวิสาขะในสวนลุมพินีวันที่ตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะในวันเดียวกับที่พระนางสิริมหามายาประสูติพระโอรสนามว่าสิทธัตถะในระหว่างการเดินทางกลับนครเทวทหะและเวลาเดียวกันนั่นเองณกรุงกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะพระอนุชาของพระเจ้าสุโธทนะกำลังยินดีอย่างยิ่งที่พระนางกีสาโคตมีได้ประสูติพระโอรสเช่นเดียวกันและพระกุมารนั้นได้พระนามว่าเจ้าชายอานนท์เนื่องจากเจ้าชายอานนท์ประสูติวันและเวลาเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะจึงเรียกได้ว่าเป็นสหชาติกันและนับตามลำดับเชื้อสายแล้วเจ้าชายอานนท์ก็ถือว่าเป็นพระอนุชาของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อเจ้าชายทั้งสองเจริญวัยขึ้นก็ได้เป็นเพื่อนเล่นกันมานับแต่เยาว์วัยโดยอุปนิสัยที่ใกล้เคียงกันเจ้าชายทั้งสองจึงสนิทสนมกันมากกว่าคนอื่นและเมื่อถึงเวลาต้องเล่าเรียนศึกษาก็ได้เป็นเพื่อนเรียนรู้ในสำนักเดียวกันจนเวลาต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จออกบวชเพื่อค้นหาหนทางดับทุกข์จนในที่สุดพระองค์ก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระเจ้าสุโธทนะทรงทราบก็ส่งคณะทูตให้ไปทูลเชิญเพื่อให้เสด็จเยือนกรุงกบิลพัสแต่ทุกคณะที่ไปเมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์จนทูลขออุปสมบททั้งสิ้นจนมาถึงคณะของกาลุทายีอมาตย์ที่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์แล้วก็ขออุปสมบทเช่นกันหลังจากนั้นจึงได้ทูลเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จยังกรุงกบิลพัสได้สำเร็จพระพุทธองค์จึงเสด็จกลับไปโปรดพระพุทธบิดาพระญาติวงศ์สักยะณกรุงกบิลพัสในครั้งนั้นบรรดาเจ้าสักยวงศ์ได้ทรงเลื่อมใสศรัทธาต่างถวายพระโอรสของตนให้ออกบวชตามเสด็จยังเหลือแต่สักยะกุมารเหล่านี้คือเจ้าชายมหานามะเจ้าชายอนุรุทธะเจ้าชายพัทธิยะเจ้าชายภักคุเจ้าชายกิมพิละเจ้าชายอานนท์และเจ้าชายเทวทัตครั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่กรุงกบิลพัสพอสมควรแก่การเวลาแล้วก็เสด็จจาริกต่อไปยังที่อื่นสักยกุมารเหล่านี้จึงได้รับเสียงค่อนแค้จากพระประยุรญาติว่าเหตุที่ไม่ออกผนวดตามเสด็จนั้นคงจะไม่ถือว่าตนเองเป็นพระประยุรญาติของพระพุทธเจ้าละกะมังเจ้าชายมหานามะได้ฟังดังนั้นเกิดละอายพระทัยจึงได้ไปปรึกษากับเจ้าชายอื่นๆในที่สุดตกลงกันว่าจะออกผนวดตามเสด็จโดยเจ้าชายมหานามะนั้นเมื่อปรึกษากับพระอนุชาคือเจ้าชายอนุรุทธะแล้วว่าใครจะเป็นผู้บวชเจ้าชายอนุรุทธะจึงรับอาสาออกบวชแทนเนื่องจากไม่ต้องการรับราชภารกิจที่ต้องปกครองเมืองต่อไปโดยให้เจ้าชายมหานามะขึ้นครองราชสมบัติแทนครั้นเมื่อตกลงกันได้แล้วเจ้าชายทั้ง6คือเจ้าชายอนุรุทธะเจ้าชายพัทธิยะเจ้าชายภักคุเจ้าชายกิมพิละเจ้าชายอานนท์และเจ้าชายเทวทัตรวมถึงข้ารับใช้ชื่อนายอุบาลีเดินทางไปยังอนุปิยะอัมพวันแคว้นมัลละเพื่อทูลขออุปสมบทเมื่อไปถึงก็ได้เข้าเฝ้าและกราบทูลขออุปสมบทโดยให้อุบาลีซึ่งเป็นพนักงานภูษามาลาบวชก่อนเพื่อที่เจ้าชายทั้ง6จะได้กราบไหว้ก่อนเพื่อเป็นการละทิฏฐิมานะหลังจากบวชได้ไม่นานพระพัทธิยะพระภักคุพระกิมพิละและพระอนุรุทธะก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์พระเทวทัตได้ฤทธิ์ทางโลกสำหรับพระอานนท์ครั้นอุปสมบทแล้วได้ศึกษาธรรมจากสำนักของท่านพระปุณณมันตานีบุตรไม่นานก็ได้สำเร็จชั้นโสดาบันจวบจนเวลาผ่านไปแม้พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วถึง20พรรษาแต่ยังไม่มีผู้ใดเป็นพุทธอุปถากประจำซึ่งได้สร้างความลำบากแก่พระองค์เป็นอย่างมากพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าบัดนี้พระองค์ทรงพระชราแล้วไม่มีภิกษุผู้อุปถากพระองค์ประจำและภิกษุผู้อุปถากพระองค์บางรูปทอดทิ้งพระองค์ไปกลางคันจึงขอให้เหล่าสงฆ์เลือกพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งขึ้นเป็นพุทธอุปถากประจำคณะสงฆ์เห็นว่าควรจะมีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งคอยสนองงานของพระพุทธองค์ภิกษุทั้งหลายมีฉันทามติมอบหมายให้พระอานนท์เป็นพุทธอุปถากตลอดกาลเป็นนิจด้วยเห็นว่าท่านเป็นผู้มีสติปัญญาขยันอดทนรอบคอบและเป็นพระญาติใกล้ชิดย่อมจะทรงทราบพระอัธยาศัยเป็นอย่างดีก่อนที่พระอานนท์จะรับหน้าที่เป็นพุทธอุปถากได้ทูลขอพรจากพระพุทธเจ้า8ประการ 1. ขออย่าประทานจีวรอันประณีตแก่ข้าพระองค์ 2. ขออย่าประทานบิณฑบาตอันประณีตแก่ข้าพระองค์ 3. ขอได้โปรดอย่าให้ข้าพระองค์อยู่ในที่ประทับของพระองค์ 4.
ขอได้โปรดอย่าพาข้าพระองค์ไปในที่นิมนต์ 5. ขอพระองค์จงเสด็จไปสู่ที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้ 6. ขอให้ข้าพระองค์พาบริษัทที่มาจากแดนไกลเข้าเฝ้าพระองค์ได้ในขณะที่มาถึงแล้ว 7. ถ้าข้าพระองค์เกิดความสงสัยขึ้นเมื่อใดขอให้ข้าพระองค์เข้าเฝ้าทูลถามความสงสัยได้เมื่อนั้น 8. ถ้าพระองค์แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องใดในที่ลับหลังข้าพระองค์ขอได้โปรดตัดพระธรรมเทศนาเรื่องนั้นแก่ข้าพระองค์อีกครั้ง พระพุทธเจ้าได้สดับคำกราบทูลขอพรของพระอานนท์แล้วได้ตรัสถามว่าดูก่อนอานนท์เธอเห็นคุณและโทษอย่างไรจึงขออย่างนั้น พระอานนท์จึงกราบทูลว่าพรข้อที่1 ถึง 4ข้างต้นเป็นการป้องกันการพูดติฉินนินทาได้ว่าพระอานนท์ปฏิบัติบำรุงอุปถากพระบรมศาสดาจึงได้ลาภสักการะมากมายและพรข้อที่5 ถึง 7หากข้าพระองค์มิได้รับพรก็จะมีคนพูดได้อีกว่าพระอานนท์จะบำรุงอุปถากพระบรมศาสดาไปทำไมแม้กิจเพียงเท่านี้พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงอนุเคราะห์และหากข้าพระองค์ไม่ได้รับพรข้อสุดท้ายแล้วหากมีผู้มาถามข้าพระองค์ว่าธรรมข้อนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงที่ไหนถ้าข้าพระองค์ไม่ทราบเขาก็จะตำหนิได้ว่าพระอานนท์ติดตามพระบรมศาสดาไปทุกแห่งดุจเงาตามพระองค์แต่เหตุไฉนจึงไม่รู้แม้แต่เรื่องเพียงเท่านี้ดังกล่าวมานี้ข้าพระองค์จึงได้กราบทูลขอพรทั้ง8ประการนั้นพระเจ้าข้าพระบรมศาสดาเมื่อได้สดับคำชี้แจงของพระอานนท์แล้วจึงประทานสาธุการและพระราชทานอนุญาตให้ตามที่ขอทุกประการตั้งแต่นั้นมาหลังจากที่พระอานนท์ได้รับตำแหน่งท่านก็ได้อุปถากพระพุทธเจ้าด้วยดีกิจที่ท่านทำเป็นประจำแก่พระพุทธเจ้าคือ 1. ถวายน้ำ2อย่างคือน้ำเย็นและน้ำร้อน 2. ถวายไม้สีฟัน3ขนาด 3. นวดพระหัตถ์และพระบาท 4. นวดพระปริสดาง 5. ปัดกวาดพระคันธกุฎีและบริเวณพระคันธกุฎีในตอนกลางคืนเมื่อเฝ้าเสร็จพระอานนท์ก็ออกมาอยู่ยามณภายนอกพระคันธกุฎีในคืนหนึ่งท่านถือประทีปด้ามใหญ่เวียนรอบบริเวณพระคันธกุฎีถึงคืนละ8รอบเพราะคิดว่าหากท่านง่วงนอนเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสเรียกท่านจะไม่สามารถขานรับได้ดังนั้นจึงไม่ยอมวางประทีปตลอดทั้งคืนนอกจากหน้าที่อุปถากประจำพระองค์อย่างใกล้ชิดแล้วพระอานนท์ยังปฏิบัติหน้าที่อื่นๆอีกหลายอย่างไม่มีขาดตกบกพร่องเช่นครั้งหนึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงเลื่อมใสศรัทธาทรงพระประสงค์จะถวายนิตยพัสแก่พระพุทธองค์และพระภิกษุสงฆ์เป็นประจำทุกวันพระพุทธองค์ตรัสว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่เสด็จไปที่ใดที่หนึ่งประจำในแห่งเดียวพระเจ้าประเสนที่โกศลจึงทูลขอพระภิกษุ1รูปเป็นผู้นำภิกษุรูปอื่นๆให้ไปรับนิตยพัสของพระองค์เป็นประจำเถิดพระพุทธเจ้าจึงทรงมอบหมายให้แก่พระอานนท์เมื่อได้รับมอบหมายแล้วพระอานนท์ก็นำภิกษุทั้ง500รูปไปรับภัตตาหารภายในพระราชวังของพระเจ้าประเสนที่โกศลเป็นประจำในช่วงแรกพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ถวายภัตตาหารด้วยพระองค์เองแต่ช่วงหลังเนื่องจากพระองค์มีพระกรณียกิจมากจึงทำให้ทรงลืมภิกษุทั้งหลายคอยนานจนสายทำให้ภิกษุส่วนใหญ่กลับไปเสียจนบ่อยเข้าภิกษุทั้งหลายก็ไม่มาอีกเลยเหลือแต่พระอานนท์เพียงรูปเดียวที่ยังมาทุกครั้งวันหนึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงนึกขึ้นได้ลงมาถวายภัตตาหารก็กลับกลายเป็นว่าไม่มีภิกษุใดเหลืออยู่เลยคงแต่พระอานนท์รูปเดียวก็ทรงพิโรธเสด็จไปเฝ้าพระพุทธองค์ว่าสาวกของพระองค์ไม่เห็นกิจนิมนต์ของข้าพระองค์เป็นสำคัญเลยมีแต่พระอานนท์เพียงเท่านั้นแต่พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วตรัสว่ามหาบพิตรเหล่าสงฆ์ทั้งหลายอาจไม่คุ้นเคยธรรมเนียมในวังการที่พระสงฆ์อื่นไม่อยู่รับภัตตาหารเนื่องจากเลยเวลาอันสมควรแต่พระอานนท์เป็นผู้มีความอดทนเป็นเลิศจึงยังคงอยู่พระเจ้าประเสนที่โกศลได้สดับฟังดังนั้นก็เข้าพระทัยแม้แต่อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงพระประสงค์จะให้พระนางมัลลิกาเทวีและพระนางวาสภคัตติยาพระมเหสีของพระองค์ได้ศึกษาธรรมจึงทูลนิมนต์ให้พระพุทธองค์กับภิกษุ500รูปไปสอนธรรมแก่พระมเหสีทั้งสองพ
ระพุทธองค์ได้มอบหมายให้พระอานนท์รับภาระนี้และท่านก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันหลังจากนั้นคราวหนึ่งพระเจ้าประสิทธิโกศลถวายจีวรแก่พระอานนท์มากมายนับร้อยผืนพระอานนท์ก็นำไปแจกจ่ายแก่ลูกศิษย์ที่อุปถากท่านด้วยดีเสมอมาพระภิกษุเกิดความสงสัยว่าพระอานนท์ทำเช่นนี้เป็นความลำเอียงหรือไม่จึงทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงตรัสอธิบายว่าเป็นการตอบแทนผู้ดูแลตนเป็นการกระทำที่ถูกแล้วพระอานนท์นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่งเห็นได้จากเรื่องราวในคราวที่พระเทวทัตมอมเหล้าช้างนาลาคิรีซึ่งกำลังตกมันแล้วปล่อยออกไปในขณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตหมายจะปรงพระชนพระอานนท์ที่ติดตามพระพุทธองค์ไปในวันนั้นเมื่อเห็นช้างนาลาคิรีวิ่งเข้ามาทางพระพุทธองค์พระอานนท์จึงได้เดินมาเบื้องหน้าพระพุทธเจ้าด้วยคิดหมายจะเอาองค์ป้องกันพระพุทธองค์ไว้พระพุทธเจ้าได้มีพระพุทธดำรัสให้พระอานนท์หลีกไปอย่าป้องกันพระองค์เลยแต่พระอานนท์ก็ไม่ยอมทูลว่ายอมสละชีวิตเพื่อพระพุทธเจ้าได้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าเลยอานนท์บารมีเราได้สร้างมาดีแล้วไม่มีใครสามารถปลงชีวิตของตถาคตได้ไม่ว่าสัตว์ดิรัจฉานหรือมนุษย์หรือเทวดามารพรหมใดๆจนช้างนาราคิรีวิ่งมาใกล้จะถึงพระพุทธองค์จึงได้แผ่พระเมตตาจนช้างนาราคิรีได้หยุดชะงักใจสงบลงและหมอบลงแทบพระบาทพระพุทธองค์ทรงใช้พระหัตถ์ลูบที่ศีรษะพญาช้างพร้อมกับตรัสว่านาราคิรีเธออย่าประกอบกรรมหนักหรือทำร้ายพระพุทธเจ้าเช่นเราอีกเลยเพราะจะมีผลเป็นทุกข์แก่เธอตลอดกาลนานช้างนาราคิรีน้ำตาไหลพรากน้อมรับฟังพระพุทธดำรัสหมอบถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วลุกขึ้นเดินกลับสู่โรงช้างด้วยอาการอันสงบภายหลังจากที่พระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นพระพุทธบิดาได้สวรรคตแล้วพระนางมหาประชาบดีผู้เป็นพระอัครมเหสีและพระมาตุจฉาของพระพุทธเจ้าได้มีศรัทธาที่จะออกบวชเป็นภิกษุณีจึงเสด็จพร้อมด้วยเหล่าสากยกุมารีหลายพระองค์เดินทางไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อทูลขอออกบวชแต่พระพุทธองค์ทรงห้ามเสียแม้พระนางจะได้กราบทูลขอถึง3 ครั้งแต่พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงประทานพระพุทธานุญาตทำให้พระนางเสียพระทัยมากจึงกันแสงอยู่หน้าประตูป่ามหาวันเมื่อพระอานนท์ทราบเข้าจึงคิดจะช่วยเหลือพระนางให้สำเร็จดังประสงค์จึงได้ไปกราบทูลขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยอ้างเหตุผลต่างๆทำให้พระพุทธเจ้าประทานพระพุทธานุญาตโดยมีเงื่อนไขว่าสตรีนั้นต้องรับคฤธรรม8 ประการก่อนถึงจะอุปสมบทได้แล้วพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงคฤธรรม8 ประการแก่พระอานนท์และพระอานนท์ก็จำคฤธรรม8 ประการนั้นไปเฝ้าพระนางมหาประชาบดีซึ่งพระนางก็ทรงยอมรับคฤธรรมนั้นอย่างเคร่งครัดจนในที่สุดก็ได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีรูปแรกในพระพุทธศาสนาครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงพระประชวรด้วยโรคลมในท้องพระอานนท์ก็ปรุงข้าวยาคูเองเพื่อถวายพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบก็ตรัสว่าให้พระอานนท์นำข้าวยาคูนั้นไปเททิ้งเสียเพราะภิกษุมิควรปรุงอาหารเองพระอานนท์ก็ปฏิบัติตามพร้อมกับคิดว่าพระพุทธเจ้าทรงเคร่งครัดกับพระวินัยที่ทรงบัญญัติขึ้นมาและทรงปฏิบัติตามนั้นเช่นเดียวกันไม่มีข้อยกเว้นครั้งหนึ่งพระพุทธองค์เสด็จจากนครราชคฤห์ไปสู่ทักษิณาคิรีชนบทได้ทอดพระเนตรเห็นคันนาของชาวมคธเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีคันนาสั้นๆขั้นทรงตรัสถามพระอานนท์ว่าจะเย็บจีวรอย่างนั้นได้ไหมท่านทูลรับว่าทำได้แล้วพระอานนท์ก็เที่ยวหาผ้าบางสุกุลที่เขาทิ้งแล้วตามที่ต่างๆมาย้อมเป็นสีฝาดแล้วนำมาเย็บจีวรต่อกันแล้วนำไปถวายพระพุทธองค์ทอดพระเนตรแล้วตรัสชมเชยปัญญาของพระอานนท์ท่ามกลางสงฆ์ว่าดูกรภิกษุทั้งหลายอานนท์เป็นคนฉลาดเป็นเจ้าปัญญาทราบซึ้งถึงเนื้อความแห่งถ้อยคำที่เรากล่าวโดยย่อให้พิสดารได้จีวร นั้นเป็นต้นแบบของจีวรพระในปัจจุบันค่ะนอกจากนี้พระอานนท์ยังได้รับการสรรเสริญจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุรูปอื่น5 ประการคือ 1. มีสติรอบคอบ 2. มีคติคือความทรงจำแม่นยำ 3. มีความเพียรดี 4.
เป็นพหูสูตร 5. เป็นยอดของภิกษุผู้อุปถากพระพุทธเจ้าพระอานนท์เที่ยวติดตามพระพุทธเจ้าดุจเงาตามพระองค์เป็นเวลานานทำภารกิจต่างๆมิได้เห็นแก่ความเหนื่อยยากของตนเองจวบจนพระพุทธเจ้ามีพระชนมายุได้79พรรษาซึ่งเหลือเวลาอีกไม่นานก็จะทรงปรินิพพานแล้วและในพรรษาสุดท้ายนี้พระพุทธองค์ได้เริ่มมีอาการอาพาธแต่ทรงพิจารณาแล้วว่ายังไม่ปรินิพพานในเวลานี้จึงทรงเจริญสมาธิอดทนต่อความเจ็บปวดไล่อาการอาพาธนั้นจนหายพระอานนท์ได้ทูลถามว่าตราบใดที่พระพุทธองค์ยังไม่เรียกประชุมหมู่สงฆ์เพื่อสั่งสอนในเรื่องที่ควรสั่งสอนตราบนั้นพระองค์ก็ยังจะไม่ปรินิพพานใช่หรือไม่พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนอานนท์เธอและเหล่าภิกษุจะหวังอะไรจากเราทำใดที่เราควรแสดงเราก็แสดงไปหมดโดยไม่ปิดบังหวงแหนแก่เธอและเหล่าภิกษุไปหมดแล้วดูเถิดอานนท์ร่างกายของตถาคตมีความชราดุจเกวียนที่ชำรุดแล้วได้แต่อาศัยไม้ไผ่ค้ำยันไว้สักวันการแตกสลายผุพังย่อมมาถึงพวกเธอจงมีพระธรรมเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเถิดอย่ายึดสิ่งอื่นสิ่งใดยึดเหนี่ยวเลยตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้นหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ประทับณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในเวลุวคามตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาจวบจนเข้าสู่ฤดูหนาวพระอานนท์ก็แปลกใจนะคะเพราะปกติพระพุทธองค์จะไม่ประทับที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลานานแต่พระอานนท์คิดว่าก็ดีเหมือนกันพระองค์จะได้พักผ่อนจากอาการประชวรจนพระพุทธเจ้าพิจารณาว่าทรงเหลือเวลาอีก3 เดือนเท่านั้นจึงทรงนำคณะสงฆ์เดินทางสู่นครเวสาลีได้ทรงประทานโอวาทสำคัญแก่พระสงฆ์ชาวเมืองเวสาลีโดยมีอิทธิบาท4และมรรค8เป็นหัวใจสำคัญจากนั้นทรงประกาศขณะทรงบิณฑบาตว่าจะทรงเสด็จเยือนนครเวสาลีครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายซึ่งชาวเมืองพอทราบข่าวต่างก็พากันร่ำไห้เสียใจกันทั่วหน้าจากนั้นทรงพิจารณามองเมืองเวสาลีเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเสด็จไปยังปาวาระเจดีย์เมื่อเสด็จไปถึงปาวาระเจดีย์เมืองไผ่สาลีพระพุทธเจ้าประทับนั่งแล้วตรัสกับพระอานนท์ว่าผู้ที่เจริญอิทธิบาท4จนชำนาญแล้วและปรารถนาจะมีอายุยืนยาวได้ถึง1 กับผู้นั้นก็จะสมปรารถนาพระพุทธเจ้าตรัสเช่นนี้ถึง3 ครั้งพระอานนท์ได้ฟังก็เศร้าโศกอย่างมากในพระไตรปิฎกฉบับหลวงมหาปรินิพพานสูตรว่าไว้ว่าขณะนั้นพญามารซึ่งซุ่มสดับฟังอยู่ก็รู้ว่าพระพุทธองค์ปรารถนาจะให้พระอานนท์ทูลอาราธนาขออย่าให้พระพุทธเจ้าปรินิพพานเลยพญามารจึงดลใจให้พระอานนท์ให้นิ่งเสียด้วยความเศร้ามิได้นึกเฉลียวใจอะไรพระพุทธองค์ก็ทรงทราบว่าพญามารดลจิตใจพระอานนท์เข้าให้แล้วจึงให้พระอานนท์ไปพักผ่อนเสียจากนั้นทรงพิจารณาการเผยแผ่พระศาสนาถึง45 พรรษาที่ผ่านมาแล้วพญามารก็ปรากฏกายเข้ามากราบทูลอาราธนาว่าบัดนี้พระศาสนาของพระองค์ได้มีครบแล้วทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาขอพระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานในบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนมารโดยล่วงไปอีก3 เดือนแต่นี้ตถาคตจักปรินิพพานพญามารได้ฟังพระดำรัสก็ดีใจเป็นอันมากจากนั้นก็วาบหายไปพระพุทธเจ้าก็ปลงอายุสังขารเกิดเหตุอัศจรรย์มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นพระอานนท์จึงออกมาทูลถามเมื่อทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขารแล้วก็ตกใจอย่างมากร้องไห้กราบทูลว่าขอพระองค์อย่าเพิ่งปรินิพพานเลยพระพุทธองค์ตรัสว่าอานนท์ก่อนหน้านี้เราแสดงนิมิตถึง16 ครั้งโดยในแต่เธอมิได้เฉลียวใจบัดนี้มิทันแล้วพระอานนท์ได้ฟังก็ยิ่งร่ำไห้หนักนึกโทษตนเองบรรดาประชาชนและภิกษุทั้งหลายที่ยังไม่บรรลุอนาคามีและอรหันต์ต่างก็พากันร่ำไห้เสียใจเมื่อทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงปรงอายุสังขารแล้วเมื่อคิดว่าจะไม่ได้พบพระพุทธองค์อีกแล้วพระอานนท์ที่ยังเป็นพระโสดาบันก็ยังโศกเศร้ามาโดยตลอดเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงริมฝั่งน้ำทรงกระหายน้ำเป็นอย่างมากจึงให้พระอานนท์ไปตักน้ำมาถวายในตอนแรกน้ำบริเวณนั้นขุ่น
แต่เมื่อพระอานนท์ตักน้ำนั้นขึ้นมากลับใสอย่างน่าอัศจรรย์จนนำมาถวายได้เวลาต่อมานายจุนทะนำสูกรมัทวะมาถวายพระพุทธเจ้าจึงให้นายจุนทะถวายแก่พระพุทธองค์เพียงพระองค์เดียวแล้วนำที่เหลือไปฝังเสียพร้อมตรัสว่าไม่มีผู้ใดในโลกจะพึงย่อยอาหารเช่นสุกรมัทวะไปได้ด้วยดีนอกจากตถาคตหลังจากเสวยทำให้พระอาการทรุดหนักลงเป็นอันมากแต่ก็ทรงอดกลั้นต่อเวทนานั้นไว้พร้อมตรัสกับพระอานนท์ว่าจะเสด็จไปยังสาละวโนทยานเมืองกุสินาราเพื่อปรินิพพานในระหว่างทางเสด็จไปยังเมืองกุสินาราหุกกุสสะซึ่งเป็นบุตรของมัลลกษัตริย์ได้พบพระพุทธองค์เข้าระหว่างทรงพักจึงเข้าไปถวายบังคมและได้ฟังธรรมอันสันติจนเกิดศรัทธาจึงถวายผ้าจีวรเนื้อดี2 ผืนพระพุทธองค์รับไว้ผืนหนึ่งและให้ผืนหนึ่งแก่พระอานนท์แต่พระอานนท์บอกว่าผ้าเนื้อดีเช่นนี้ไม่เหมาะแก่ข้าพระองค์แล้วถวายคืนแก่พระพุทธเจ้าในเวลานั้นพระอานนท์ได้มองพุทธสรีระเห็นว่าพระพุทธเจ้ามีผิวพรรณเปล่งปลั่งกว่าปกติพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสบอกพระอานนท์ว่าเวลาก่อนจะปรินิพพานของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะมีผิวพรรณเปล่งปลั่งมากกว่าปกติเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงสวนอัมพวันทรงแวะพักระหว่างทางโดยประทับนอนในท่าสีหสายญาติทรงปรารภกับพระอานนท์ว่าเมื่อทรงปรินิพพานไปแล้วอาจมีผู้กล่าวโทษว่าเป็นเพราะนายจุนทะถวายอาหารจนเป็นเหตุให้พระองค์ปรินิพพานหรือนายจุนทะอาจนึกโทษตนเองถ้ามีผู้ใดกล่าวตำหนิจุนทะขอให้พระอานนท์อธิบายให้ผู้อื่นได้เข้าใจด้วยจากนั้นก็เสด็จเดินทางต่อไปถึงสาละวโนทยานพระพุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์จัดแท่นบรรทมใต้ต้นสาละคู่พระอานนท์จึงทูลถามว่าเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วภิกษุทั้งหลายจะพึงไปณที่ใดพระพุทธองค์ตรัสตอบว่าสถานที่ระลึกถึงพระองค์นั้นมีอยู่คือสวนลุมพินีวันสถานที่พระองค์ประสูติต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อุรุเวลาเสนานิคมที่พระองค์ตรัสรู้ปาอิสิตนมฤคทายวันที่แสดงปฐมเทศนาและสาละวโนทยานนครกุสินาราที่จะปรินิพพานแห่งนี้หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสั่งแก่พระอานนท์อีกหลายประการเช่นการปฏิบัติต่อสตรีของภิกษุการจัดการพระบรมศพและพระบรมสารีริกธาตุเมื่อพระอานนท์ฟังจนจบก็เลี่ยงถอยออกไปแล้วไปแอบร้องไห้คนเดียวเมื่อพระพุทธเจ้ามองไปไม่เห็นพระอานนท์จึงเรียกหาและได้ทราบว่าพระอานนท์ไปแอบร้องไห้ผู้เดียวเมื่อพระอานนท์มาถึงก็ตรัสว่าพระองค์เคยตรัสแล้วว่าเราต้องพัดภาคสัตว์ทุกสิ่งเป็นธรรมดาและทรงตรัสสรรเสริญพระอานนท์ท่ามกลางหมู่สงฆ์ว่าไม่มีอุปถากผู้ใดประเสริฐเสมอพระอานนท์แล้วทรงตรัสต่อไปว่าดูแต่เมืองกุสินาราในอดีตเป็นเมืองใหญ่เจริญรุ่งเรืองแต่บัดนี้กลับเป็นเมืองเล็กที่ไม่เทียบเท่าอดีตแล้วพระอานนท์ได้ไปแจ้งข่าวการจะปรินิพพานแก่มัลลกษัตริย์เมืองกุสินารามัลลกษัตริย์และประชาชนก็โศกเศร้าเป็นอย่างมากที่พระพุทธองค์จะปรินิพพานจึงพากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ต้นสาละคู่เมื่อเข้าสู่ยาม2สุภัททปริภาชกได้มาขอเข้าเฝ้าถามข้อธรรมต่างๆจนสุดท้ายแล้วสุภัททะได้ขออุปสมบทพระสุภัททะจึงเป็นภิกษุรูปสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าบวชให้หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสแก่พระอานนท์ว่าสิกขาบทเล็กๆน้อยๆสามารถตัดออกได้หากจำเป็นตามยุคสมัยจากนั้นได้ทรงตรัสปัดฉิมโอวาทว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดหลังจากนั้นได้เสด็จดับขันธปรินิพพานท่ามกลางความโศกเศร้าของภิกษุและชนจำนวนมากภิกษุทั้งหลายและมัลลกษัตริย์ก็ได้ร่วมกันจัดการเรื่องพระบรมศพต่อไปภายหลังจากพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้วพระมหากัสสปะได้ดำริจะให้มีการทำปฐมสังคายนาพระธรรมวินัยและได้รับอนุมัติจากคณะสงฆ์โดยให้เลือกพระภิกษุผู้เป็นเอตทัคคะด้านต่างๆและภิกษุที่บรรลุอรหันต์จำนวน500รูปเพื่อทำปฐมสังคายนาพระมหากัสสปะเลือกภิกษุอรหันต์มาแล้ว499รูป
อีกรูปหนึ่งพระมหากัสสปะคิดว่าควรจะเป็นพระอานนท์เพราะเป็นผู้อุปถากสำคัญใกล้ชิดรวมถึงความเป็นพหูสูตรของพระอานนท์ด้วยย่อมสามารถช่วยสังคายนาพระไตรปิฎกได้ดีแต่ขณะนี้พระอานนท์ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ท่านจะเลือกพระอานนท์ก็เกรงจะถูกครหาว่าเห็นแก่พวกพ้องเพราะท่านเอ็นดูพระอานนท์มากแต่ครั้นจะเลือกภิกษุอื่นไม่เลือกท่านพระอานนท์ก็เกรงว่าการทำสังคายนานี้จักไม่สำเร็จผลด้วยดีจึงได้ระบุชื่อพระเถระอื่นๆ499รูปแล้วนิ่งเสียแต่คณะสงฆ์ก็ลงมติว่าพระอานนท์ควรจะเข้าร่วมทางสังคายนาครั้งนี้ด้วยจึงได้รับเข้าเป็นคณะสงฆ์ผู้จะทำสังคายนาครบจำนวน500รูปเมื่อได้รับคัดเลือกแล้วระหว่างที่พระอานนท์เดินทางจากกุสินารากลับไปยังนครสาวัตถีได้แสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนจำนวนมากที่เศร้าโศกเสียใจเพราะการปรินิพพานของพระพุทธองค์เมื่อถึงพระเชตวันมหาวิหารท่านก็ได้ปฏิบัติปัดกวาดพระคันธกุฎีเสมือนเมื่อพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่พอใกล้วันเข้าพรรษาพระอานนท์จึงได้ออกเดินทางไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อเตรียมร่วมการทำสังคายนาเมื่อถึงแล้วท่านได้ทำความเพียรอย่างหนักเพื่อให้สำเร็จอรหันต์ก่อนการทำสังคายนาแต่ก็ยังไม่สำเร็จจนคืนสุดท้ายที่รุ่งขึ้นต้องทำสังคายนาแล้วขณะที่พระอานนท์ได้เดินจงกรมอยู่ก็หวนนึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ว่าเราอาจจะมุ่งที่จะบรรลุมากเกินไปจึงลงจากที่จงกรมหมายจะหยุดนอนพักผ่อนในวิหารสักครู่พอเอนกายลงนอนศีรษะยังไม่ทันถึงหมอนและเท้าทั้งสองยังไม่พ้นจากพื้นก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เมื่อใกล้รุ่งนั่นเองทันถึงเวลาเช้าได้เวลาเริ่มทำสังคายนาพระมหาเถระรูปอื่นๆก็พากันไปยังณถ้ำสัตตบาลคูหากันอย่างพร้อมเพรียงและนั่งอยู่ณอาสนะแห่งตนแต่อาสนะของพระอานนท์ยังว่างอยู่พอเมื่อกำหนดการเวลาพอเหมาะแล้วพระอานนท์ซึ่งอยู่ในวิหารจึงแทรกดินลงไปและผุดขึ้นณอาสนะแห่งตนในถ้ำสัตตบาลคูหาเพื่อให้คณะสงฆ์รับทราบว่าท่านได้บรรลุอรหันต์ในการเข้าร่วมปฐมสังคายนาค่ะก่อนการสังคายนาพระธรรมวินัยจะเริ่มพระมหากัสสปะตั้งปัญหาหลายประการให้พระอานนท์แก้อาทิ 1. การใช้เท้าหนีบผ้าของพระศาสดาในขณะปะหรือชุนผ้าพระอานนท์ก็แก้ว่าทำเช่นนั้นเพราะทำเพียงผู้เดียวไม่ได้มีใครช่วยจับผ้าไม่ได้เป็นการขาดความเคารพแต่อย่างใด 2. การไม่อาราธนาให้พระพุทธเจ้าดำรงพระชนอยู่ทั้งที่พระองค์แสดงนิมิตโอภาสถึง16 ครั้งพระอานนท์แก้ว่าเป็นเพราะมารดลใจ 3. การเป็นผู้ขวนขวายให้สตรีเข้ามาบวชในพุทธศาสนาพระอานนท์แก้ว่าพระประชาบดีเป็นพระน้านางที่เลี้ยงดูพระพุทธเจ้ามา 4. การไม่กราบทูลถามเรื่องสิกขาบทเล็กน้อยที่พระพุทธองค์ทรงตรัสให้สงฆ์ถอนได้ว่าคือสิกขาบทอะไรบ้างพระอานนท์ก็แก้ว่าเพราะขณะนั้นกำลังเสียใจจึงมิได้นึกถึงและ 5. การจัดสตรีให้เข้าไปถวายบังคมพระพุทธสรีระก่อนบุรุษภายหลังปรินิพพานทำให้น้ำตาของสตรีเหล่านั้นเปื้อนพระพุทธสรีระพระอานนท์แก้ว่าสตรีไม่ควรอยู่ข้างนอกเวลากลางคืนจึงให้สตรีเข้าไปก่อนเพื่อจะได้รีบกลับที่พักพระอานนท์ก็กล่าวว่าเมื่อแก้ข้อปัญหาทั้งหลายแล้วแต่เมื่อที่ประชุมสงฆ์เห็นว่าเป็นอาบัติท่านก็พร้อมจะแสดงอาบัติต่อคณะสงฆ์การตั้งปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาเป็นกุศโลบายของพระมหากัสสปะที่ต้องการให้คณะสงฆ์ประจักษ์ว่าพระอานนท์เป็นตัวอย่างของผู้ว่าง่ายเคารพยำเกรงผู้ใหญ่และคณะสงฆ์เป็นปฏิปทาภิกษุอื่นๆควรดูเป็นแบบอย่างภายหลังพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระอานนท์ได้เที่ยวจาริกสั่งสอนเวไนยศาสตร์แทนองค์พระศาสดาจนอายุของท่านล่วงเข้า120 ปีจนถึงเวลาเข้านิพพานจึงได้เหาะขึ้นไปเข้านิพพานกลางอากาศเหนือแม่น้ำโรหินีแล้วได้เจริญเตโชกสินเปลวเพลิงบังเกิดในร่างกายเผาผลาญมังสะและโลหิตให้สูญสิ้นยังเหลือแต่พระอัฐิธาตุของท่านแตกออกเป็น2 ภาคหนึ่งให้ตกที่ฝั่งกรุงกบิลพัสอีกภาคหนึ่งตกที่โกริยะเพื่อไม่ให้พระปยุรญาติทะเลาะกันเรื่องอัฐิของท่านแล้วบรรดาพระปยุรญาติที่มาชุมนุมกันณที่นั้นต่างก็รอมรับพระธาตุไว้
แล้วสร้างพระเจดีย์บรรจุไว้ทั้งสองฝากของแม่น้ำโรฮินีค่ะสำหรับอดีตชาติหนึ่งที่พระอานนท์ได้อธิษฐานจิตเพื่อให้ได้มาเป็นพุทธอุปถาเรื่องราวมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมมุตระพระอานนท์ได้ไปเกิดเป็นพระอนุชาต่างมารดาของพระพุทธเจ้าปทุมมุตระพระนามว่าเจ้าชายสุมาณะครั้งหนึ่งพระบิดาได้มอบหมายให้เจ้าชายสุมาณะไปรบปราบกบฏที่ชายแดนจนมีชัยชนะกลับมาพระบิดาก็ดีพระทัยมากตรัสว่าจะประทานรางวัลอะไรก็ได้ตามที่เจ้าชายสุมาณะขอเจ้าชายสุมาณะจึงทูลขอว่าขอให้ได้อุปถัมภ์พระพุทธเจ้าปทุมมุตระเป็นเวลา3 เดือนพระบิดาได้ฟังก็อึ้งไปเพราะว่าพระองค์หวงแหนการอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าปทุมมุตระไว้เพียงผู้เดียวแต่เมื่อทรงตรัสไปแล้วจึงจำเป็นต้องอนุญาตแต่มีข้อแม้กับเจ้าชายสุมาณะว่าต้องไปทูลขอโอกาสจากพระพุทธเจ้าเองว่าทรงจะมีพุทธานุญาตหรือไม่เมื่อเจ้าชายได้เดินทางไปทูลขอก็ได้พบกับพระสุมาณะที่เป็นพุทธอุปถากเจ้าชายและพระมีชื่อเหมือนกันนะคะพระสุมาณะก็บอกว่าเดี๋ยวจะกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบเจ้าชายสุมาณะเกิดเลื่อมใสในตัวพระสุมาณะที่เป็นพุทธอุปถากใกล้ชิดและได้เห็นพระสุมาณะแสดงฤทธิ์ดำดินเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าหลังจากทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าไปประทับยังชายแดนที่เป็นอาณาเขตของตนสำเร็จและมีโอกาสได้อุปถากตลอด3 เดือนได้เห็นวัดปฏิบัติของพระพุทธเจ้าและพระสุมาณะก็ยิ่งศรัทธาเมื่อในช่วง7 วันสุดท้ายของการอุปถากเจ้าชายก็ได้ถวายมหาทานตลอด7 วันแล้วทูลบอกความปรารถนาของตนต่อพระพุทธเจ้าปทุมมุตระว่าอยากเป็นพุทธอุปถากดังเช่นพระสุมาณะพระพุทธเจ้าปทุมมุตระได้ตรัสพยากรณ์ว่าเจ้าชายจะได้บรรลุอรหันต์และได้เป็นพุทธอุปถากในอีก100,000 กับข้างหน้าเจ้าชายสุมาณะก็ดีใจปฏิบัติรักษาศีลทำความดีเสมอมาเวียนว่ายตายเกิดจนชาติสุดท้ายได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของพระอานนท์พุทธอุปถากผู้เป็นเหมือนเงาตามพระองค์พระพุทธเจ้าหากมีข้อมูลใดตกหล่นหรือขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากเทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ